เมื่อมีคนบอกว่าเลี้ยงแมวเป็นภาระยังไงไม่มีเอาอะไรมาภาระแค่ต้องตักขี้ให้มันทุกวันวันละ2 รอบภาระตรงไหนแค่ต้องทำงานหาเงินซื้ออาหารเกรดพรีเมียมให้มันกินในขณะที่ตัวเองกินข้าวคลุกน้ำปลากับไข่ต้มครึ่งซีกเอาอะไรมาภาระน้ำก็ต้องกินน้ำกรองในขณะที่คนดื่มน้ำถังละ15เอาอะไรมาลำบากไม่มีจริงๆพัดลมในห้องแมวมี4ตัวแอร์อีก1สลับกันเปิดทั้งวันในขณะที่ห้องนอนคนมีพัดลมแค่1ตัวสปอยแมวตรง